ไม่มีสัตว์เลี้ยงเนาะไม่มีค่ะขอบคุณครับเจ้าที่ตัวสามสิบตัวนี้นะครับปิดกี่โมงอะคะผมปิด6 โมงอยู่ได้6 ครึ่งเลยได้นะครับขอบคุณค่ะเกียนบอกว่า3 คนเกียนไม่บอกว่ามีเด็กราคา20ตัวยังนี่คืออะไรครับเขาบอกว่าเลยป้ายินดีต้อนรับไปเดี๋ยวดูในคลิปอ่ะนะยังไงเดี๋ยวเขาจะบอกเองนะจอดรถไหนไปจุดชมวิวอ่ะไปจุดชมวิวค่ะที่ออกไป200 เมตรนะครับมีลานจอดรถข้างบนมีรถบริการฟรีนะครับขับตรงไปเลยครับขอบคุณค่ะขับตรงไป200 เมตรเฮ้ยรถบริการรถจอดนะอันนี้คืออะไรที่พักได้เลยอ่ะสั่งเต็นท์อ่ะใช่เหรอเยอะขนาดนี้เลยอ่ะย้ำรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยวรอบสุดท้ายขนาดไหนเวลา 18 นาฬิกาขอบคุณไปขึ้นก่อนแล้วพี่เอ๋เด็ดขึ้นไปก่อนเลยพี่ผู้หญิงขึ้นก่อนเลยพี่ผู้หญิงตอนนี้ไหนตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าเมนเดินเล่นนี่ก่อนนะเดี๋ยวจะไปก่อนนะเราอยู่ที่เขาไม่ได้มาหลายปีแล้วก็ได้เด็กอ่ะอยู่ตอนนี้เลยคนก็จะมาดูการฝึกฝนเยี่ยมมากตั้งมาจะถ่ายตรงนี้หรือเปล่าหยุดก็เขาบอกว่าเหรียญได้ไหมแล้วเราก็เดินขึ้นไงเราเดินกลับมาเพื่อคนนั้นจะมาดูคอนเซ็ปต์กันหมดต้องมาเวลานี้ใช่ระวังนะลูกเดินก่อนกลับไปก่อนตรงแล้วไปก่อนแล้วเดินของเราลงไม่ได้อุทยานตอนนี้
จัดข้าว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 สวยนะเต้อะไรไหนไหนไม่รู้อ่ะหนูจำได้ว่าหนูน่าจะสุดแค่นั้น เมื่อก่อนมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ เออ ไม่รู้อ่ะพี่ไม่เคยมาตรงนี้เลย แล้วก็ไม่กล้าเลยเพราะว่ามันจะอยู่อย่างนี้แหละ เป็นป่าๆอย่างเงี้ยล่ะไหน พาไปถึงอยู่ตรงนี้เลย4 โมงครึ่ง ก็ถ่ายตรงไหน ตกฝั่ง4 โมงครึ่ง แต่ถ้านะเมื่อจัดก็ ตรงไหนที่หลบเลย มันต้องเดินขึ้นมา วันนี้หนูขอปิดผม ทำไม โปรได้โปรเออ นี่หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าแต่ไม่ต้องหน้าร้อนเนาะ จะเป็นสีเหลือง อืม มาเลเซียเฮ้ยลองลื่นนะโอ้ สวยนะ ยังไม่สุดยังไม่สุด ไหนข้างบนอีกไหนนี่ก็เท่าไหร่นี่เรานี่ปล่อยดิเย็นอ่ะแบบ นู่น
เขารอดูพระอาทิตย์ตกกันละมั้งไอเดียมาซื้อกระป๋องให้หนูถือกระป๋องไม่เอาซื้อไปดูดิเพราะว่าอุ๊ยโอ้โหรองเท้ามันเกี่ยวอย่างนี้เลยเกณฑ์เนี่ยสวย สวย อ่ะ ไปนี่ได้เหรอมาตากล้อง ต่อไปแล้ว PTP ปุ๊บ